สวัสดีครับวันนี้ไปยามตุ้มนะครับเดี๋ยวนี้มายามทุกวันแล้วครับมาละทุกวันถ้าไม่มาละปลาเน่าครับน้ำเสียดูลูกแรกครับช่วงนี้น้ำเสียนะครับน้ำก็ขึ้นน้ำดีครับวันนี้เพราะว่ามีกุ้งปล่อย2 ตัวครับแมวครับมีตัวเยอะครับนี่ครับได้อยู่ครับเทให้ดูครับลูกแรกได้เลยครับตะเพียนทองครับกระแหงตัวนี้ตัวเล็กไม่เอานะครับปล่อยไปครับได้อยู่นะครับ4 โลประมาณ4 โลได้ตรงนี้ลงไป
รียบร้อยครับเพื่อนท่านไหนสั่งตุ้มไว้รอก่อนนะครับช่วงนี้กำลังทำออเดอร์ค้างเยอะครับเกือบ20 ลูกนะครับสิ้นเดือนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวผมรีบทำให้ทำไว้รอหน้าหนาวดีครับหน้าหนาวปลาจะติดดีนะครับช่วงพฤศจิกายนเนี่ยครับน้ำจะเสียเลยนะเดี๋ยวดูลูกที่2ต้องดำแล้วนะครับลึกตอนแรกน้ำแค่ลงนะครับตอนนี้มิดลูกนี้ไม่เยอะนะครับแต่มีตัวมี5 ตัวไซส์ใหญ่ครับตัวครับอาหารหมดนะครับแสดงว่าไม่พอกินตุ้มก็จะพังนะครับลูกนี้ดูใช้ได้ถึงเดือนหรือเปล่าแล้วครับลูกนี้ครับพังหมดแล้วครับเนี่ย
100ครับ2ได้5 ตัวน้ำก็ลึกนะครับเป็นลูกที่3ครับแล้วดักไม่ไกลกันนะใกล้ๆเลยลูกนี้ก็พังแล้วครับปลาเยอะครับจะพังหมดแล้วโอ้โหลูกนี้ครึ่งตุ้มเลยครับนี่ครับมีเยอะครับ5-6 โลได้ครับเนี่ยเดี๋ยวจะเทให้ดูครับพังหมดแล้วครับเนี่ยนี่ครับพังหมดละตัวเล็กไม่เอาครับตัวเล็กออกหมดลูกนี้เกิน5 โลครับไซส์ใหญ่ๆเลยครับนี่ครับแปลงไปตุ้มก็พังเลยครับเนี่ยปากพังหมดแล้วใครที่สั่งตุ้มไว้รอแป๊บหนึ่งนะฮะกำลังเร่งทำอยู่10 กิโลแล้วนี่ฮะรอยป่าแทกออกหมดเลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรใส่ได้อยู่ถือว่ามัน
ลูก10กว่าโลตัวเล็กไม่เอานะครับปล่อยไปลูกที่4ครับผมจะดักไม่ไกลกันนะครับดักใกล้ๆกันมีลูกเล็กครับตัวถ้าลูกเล็กถือว่าใช้ได้ครับลูกนี้มีได้11ตัวครับแต่ลูกนิดเดียวครับใส่เยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่
ที่5ครับ